ว่ากันว่าซีรีส์หนึ่งเรื่องก็เหมือนกับอาหารหนึ่งจานที่มีรสชาติเฉพาะตัวซึ่งเกิดจากการเลือกวัตถุดิบและการใช้เครื่องมือต่างๆมาสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับผู้บริโภคจึงเกิดเป็นภาพดีคุยซีนพอดแคสต์ที่รวมกลุ่มคน behind the scene มาล้อมวงคุยกันถึงวิธีคิดและขั้นตอนการผลิตงานต่างๆในแบบที่คุณจะไม่เคยฟังจากที่ไหนสวัสดีครับหลังจากคราวก่อนนะครับที่เราอัดชิปเปอร์ไปตอนกลางเรื่องประมาณตอน4ตอนนี้คืออัดตอนจบแล้ว12 EP นะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับทีมงานเบื้องหลังและเบื้องหน้าด้วยมีใครกันบ้างครับขอเบื้องหลังกันครับครับผมโอนะครับผมปฐาทองปานเป็นโปรดิวเซอร์ครับผมมุยอาทิชาค่ะเป็นผู้กำกับค่ะแล้วก็เบื้องหน้านะครับกับตัวแทนนักแสดง2คนของเราวันนี้ครับสวัสดีครับฟุกครับภูสิทธิ์อิทวิสิทธิ์ครับผมรับบทเป็นเวครับครับผมเฟิร์สคณพันธ์พุทธกูลครับรับบทเป็นคิมครับตบมือพี่เบียร์พี่คิมนะครับครับผมเวคิมครับเวคิมเบอร์ใครต่อเรือเวคิมอยู่ก็ยินดีด้วยนะฮะก็วันนี้ที่เราอัดกันเป็นวันศุกร์อาจจะเป็นวันศุกร์แรกที่ไม่มีชิปเปอร์ตอนต่อแล้วเป็นไงบ้างครับคิดถึงซีรีส์กันบ้างไหมหลังจากจบไปแล้วคือทุกครั้งที่ตื่นมาในเช้าวันศุกร์เนี่ยเราจะทวิตเตอร์แล้วว่าวันนี้อย่าลืมแฮชแท็กเดอะชิปเปอร์ EP นี้ EP นี้อะไรเงี้ยแต่วันนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าแฟนๆก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่มีการติดแฮชแท็กเดอะชิปเปอร์อยู่ว่ายังมีความหน่วงคิดถึงอะไรอยู่บรรยากาศอยู่ครับส่วนเฟิร์สก็ยังเมื่อเช้ายังนั่งดู The Shipper ตอนจบอยู่เลยครับคือเพิ่งได้ดูรอบแรกใช่ครับรอบแรกครับตอนวันแรกติดงานก็เลยเพิ่งมาดูรอบแรกครับไม่ใช่ครับคิดถึงก็เลยกลับมาดูอีก1 รอบครับเก็บตกรายละเอียดคิดถึงซีรีส์ใช่ไหมคิดถึงมึงเพื่อนโอเคโอ้โหอุ่นใจหลังจากที่เราได้จบซีรีส์กันไป12 ตอนนะครับเราก็ได้เปิดให้คนทางบ้านส่งคำถามเข้ามาใน Twitter เรารวบรวมมาแล้วคำถามแรกครับมีคนสังเกตว่าซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์หรือเปล่าอย่างไรมีโบสถ์มียมทูตมีเรือขึ้นสวรรค์มีทุกนั่นมันยังไงครับพี่มุ้ยคือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็มันมีด้วยความที่มันเป็นเมจิคอลแล้วมันก็เป็นอะไรหลายๆอย่างนะเรารู้สึกว่าการห่อด้วยศาสนาคริสต์มันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับเรื่องนี้เลยค่ะแล้วก็พอเราคิดว่าเราจะห่อด้วยศาสนาคริสต์เราก็เริ่มไปศึกษาว่ามันมีเทศกาลอะไรบ้างมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับศาสนาคริสต์ที่เราสามารถเอามาผูกโยงในเรื่องนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญของเรื่องนี้จริงๆแล้วมันคือจุดสุดท้ายของเรื่องแหละที่เรากำหนดไว้ว่าต้องเป็นวันอีสเตอร์มันคือซิมโบลิกของการเกิดใหม่มันคือประวัติของมันก็คือเหมือนพระเยซูได้สิ้นพระชนแล้วก็หลังจากนั้น3 วันก็สามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็เกิดเป็นวันอีสเตอร์เดย์ทางนั้นอีสเตอร์เดย์มันคือเป็นการเกิดใหม่มันคือการเริ่มต้นใหม่แหละของอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยดังนั้นอีสเตอร์เดย์มันก็เลยถูกใช้ในเรื่องนี้ในฐานะที่ทุกตัวละครได้เรียนรู้แล้วและได้เกิดใหม่ในแบบของตัวเองซึ่งในแต่ละตัวก็จะเกิดใหม่ในวิถีทางที่แตกต่างกันเหมือนสังเกตชื่อโรงเรียนก็เป็นชื่อใช่เป็นเหมือนเป็นเทพใช่เป็นจริงๆเป็นเทพโรมันไม่แน่ใจว่าเป็นเทพโรมันหรือเปล่าโรงเรียนอะไรนะลืมเจนัสซึ่งซิมโบลิกของโรงเรียนนี้ก็จะเป็นผู้ชายหน้าหนึ่งและผู้หญิงอีกหน้าหนึ่งหมายถึงเทพเจนัสเองนะคะมันก็คือซิมโบลิกของเรื่องนี้แหละว่าผู้ชายและผู้หญิงอยู่ในร่างเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามพี่มุ้ยนะครับอันนี้เรื่องเพลงประกอบในเรื่องสกอร์ที่ใช้ครับว่ามันมีวิธีคิดยังไงมีคนชื่นชอบว่ามันเหมือนได้ยินตัวละครนึงเป็นเพลงแบบนึงอีกตัวเป็นเพลงแบบนึงเป็นยังไงครับจริงๆตอนดีไซน์เหมือนคุยกับทีมโพสต์แล้วก็เราจะให้มีสกอร์ที่เป็นประจำตัวของแต่ละตัวละครเช่นแบบเขตป่าเนี่ยแล้วก็จะได้ยินเสียงกีตาร์มาก่อนมันจะเป็นเพลงนั้นเสมอเวลาที่เป็นเขตป่านหรือว่าเป็นแม้กระทั่งเป็นเขตที่กับคิมที่เป็นป่านก็ตามก็จะเป็นสกอร์เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิมเวก็จะเป็นสกอร์ที่เป็นของเพลงฉันเป็นของเธอทุกวันอะไรเงี้ยค่ะพอเราจับว่าเพลงนี้เป็นเพลงของคู่เนี้ยมันก็เลยเกิดการทำสกอร์ที่ในเชิงดราม่าในเชิงโรแมนติกด้วยเลยเพราะว่าเรารู้ว่าปลายทางของตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไงดังนั้นในการทำสกอร์เพลงนี้มันก็เลยเหมือนดิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบส่งไปสู่ซีนสุดท้ายที่เป็นซีนจากลาของทั้ง2 คนแล้วก็จะมีสกอร์ที่เป็นแบบไฟติ้งอะไรเงี้ยค่ะช่วงที่แบบกำลังดูเดือดอะไรเงี้ยก็จะเป็นสกอร์
สกอร์แบบเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ อธิบาย การทำสกอร์เป็นความสนุกของภาพดี อ่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าซีรีส์ภาพดีอ่ะมันเข้าโครงสร้างนี้กันหลายเรื่องเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือการมีสกอร์ที่เป็นแก่นของซีรีส์นั้นๆน่ะแล้วพอมันถูกใช้อย่างถูกที่ถูกเวลามันจะทำงานแต่ว่านั่นแหละมันการใช้เยอะไปมันก็อาจจะไม่ดีมันอาจจะรู้สึกเฟื่อรู้สึกว่าทำไมมันซ้ำซากจังเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องดีไซน์ให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าซีรีส์แต่ละเรื่องมันก็ถูกใช้ไม่เหมือนกันบางเรื่องก็เฮ้ยสกอร์มันควรเป็นเครียดว่ะจริงจังตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยและนี่คือกลิ่นอายหลักของเรื่องชิปเปอร์ก็ถูกคิดอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยหลักๆมันก็คือคอมเมดี้สดใสร่าเริงอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือรักสกอร์รักอ่ะบางทีอ่ะมันเป็นรักก็จริงแต่ถ้าเกิดใช้ถูกที่มันจะเศร้าเมโลดี้ที่ดีหรือว่าแบบการใช้งานที่ดีอ่ะมันจะสร้างความรู้สึกที่พิเศษขึ้นมาได้ดีใจที่มีคนทักขึ้นมาจากการดูในชิปเปอร์นี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตัวใครไกลๆอ่ะเรามีสกอร์หลากหลายรูปแบบมากทั้งคอมเมดี้ทั้งดราม่าทั้งโรแมนติกเนี่ยค่ะก็ตอนเราบีฟสกอร์แล้วก็รู้ว่าแบบเรามีซีนอะไรบ้างที่เราต้องใช้อะไรเงี้ยเราก็เลยบีฟกับสกอร์แปลว่าคือเพลงนี้เป็นเพลงจดจำของเรื่องแหละแต่เราต้องการ variation ที่หลากหลายเพื่อที่จะมาเสริมหน้าที่ของซีนนั้นว่าในซีนนั้นอ่ะกำลังเล่าดราม่าอยู่หรือเราเล่าโรแมนติกอยู่อะไรเงี้ยค่ะครับขยายความสกอร์ไหมเผื่อแบบคนฟังไม่เข้าใจว่าสกอร์คืออะไรนั่นแหละคือคำถามที่ผมอยากถามสกอร์คืออะไรครับเพลงบรรเลงเนาะเพลงบรรเลงที่เราจะใช้คลอไปกับเนื้อเรื่องคลอไปกับซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อสร้างบรรยากาศให้สร้างบรรยากาศให้ซีเป็นดนตรีใช่ค่ะใช่คือถ้าเกิดเป็นเพลงอย่างสมมติว่าถ้าเป็นของทุกวันเงี้ยถ้าเกิดดึงเนื้อร้องออกแล้วใช้แค่ backing track ก็มีเหมือนกันในบางซีนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เราก็จะเรียก backing track ไปแต่ว่าสกอร์มันก็จะเป็นส่วนเพลงบรรเลงอันพาร์ทอื่นอะไรเงี้ยหรือบางซีนอย่างซีนที่พี่เวกำลังจะเดินออกไปแล้วพี่คิมล้างไว้อะค่ะเราก็เลือกที่จะไม่ได้ใช้สกอร์แต่เลือกใช้เพลงเต็มคือมันก็เป็นการดีไซน์ที่เรารู้สึกว่าเนื้อเพลงอะมันพอดีกับอารมณ์ของพี่คิมในเวลานั้นหรือป่านในเวลานั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการใช้เต็มเพลงอ่ะมันช่วยพยุงได้มากกว่าการใช้สกอร์จริงคือการใช้เต็มเพลงอ่ะเป็นอันที่ยากคือเพราะมันมีเนื้อร้องแปลว่าหูคนฟังมันจะได้ยินเสียงพูดอะไรบางอย่างหนังอ่ะเราจะสังเกตดูดีๆเราจะไม่ค่อยเห็นการใช้เพลงเต็มเพลงที่มันมีเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ละครมันจะมีเกาหลีจะชอบมีอะไรอย่างเงี้ยแต่แปลว่าสิ่งสำคัญคือเนื้อนั้นต้องซัพพอร์ตซีนถ้าเนื้อมันไม่ซัพพอร์ตซีนใส่ไม่ได้มันจะฝืนทันทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคซีนนั้นที่พี่มุ้ยว่ามามันแบบมันลงตัวว่ะมันใส่เต็มเพลงไปปุ๊บแล้วมันแบบเฮ้ยมันทำให้คนเข้าใจซีนมากขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยว่าตัวละครคิดอะไรอยู่มีมีนิ่งเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ซีนนั้นเป็นซีนที่หลายคนจดจำแล้วก็รู้สึกว่ามันพิเศษเพราะว่าเราคิดว่ามันก็ถูกใช้ในถูกที่ถูกเวลาแหละมันก็เลยพิเศษขึ้นมานะครับคำถามต่อไปนะครับนิสัยตัวละครตัวไหนที่คล้ายนิสัยจริงของเรามากที่สุดเฟิร์สว่านิสัยตัวละครตัวไหนที่คล้ายกับเฟิร์สว่านิสัยของคิมที่เป็นคิมจริงๆอ่ะมีส่วนคล้ายเฟิร์สมากครับแต่แค่ว่าเฟิร์สอยากจะเชื่อแคสมาตรงมากแต่แค่ว่าเฟิร์สไม่ได้เรียนเก่งถึงขั้นคิมแต่เฟิร์สรู้สึกหลายๆอย่างของคิมมันมีความตรงกับเฟิร์สอยู่เฟิร์สเลยรู้สึกเสียดายเรื่องนี้เหมือนกันที่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าถึงมุมมองชีวิตของป่านผ่านตัวละครคิมแต่เฟิร์สแอบเสียดายมุมมองของตัวละครคิมที่อยากให้ถูกเล่าออกไปด้วยประมาณนั้นครับส่วนของผมก็ไม่ได้มีอะไรที่มันตรงแบบมากขนาดนั้นแต่ว่าก็มีบางส่วนเช่นของเวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าบางทีผมก็เป็นคนอารมณ์ร้อนบ้างในบางครั้งที่มันถึงจุดสูงสุดแล้วที่เราโดนตอกย้ำหรือว่าบางครั้งที่เราโดนล้อหรือว่าโดนคนบางคนพูดสิ่งที่เรารู้สึกไม่ชอบไปบางทีความรู้สึกเราก็จะมาก่อนเหตุผลเสมอแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวมีเหมือนผมก็คือแบบการทำตามความรู้สึกตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าผมชอบใครมันอาจจะยังไม่ได้เป็นการบอกรักหรอกแต่ผมก็จะทำดีเขารู้สึกว่าเรารู้สึกแคร์เขานะหรือว่าอะไรเงี้ยครับกับในมุมเพื่อนเนาะที่เหมือนกันด้วยกับเพื่อนก็เหมือนกันคือผมใส่เต็มร้อยอ่ะสำหรับเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะถูกหรือว่าจะผิดแต่ว่า
ในสถานการณ์ที่เพื่อนกำลังเดือดร้อนผมรู้สึกว่าผมขอช่วยเพื่อนก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวค่อยด่ามันอีกทีนึงก็ช่างมันอย่างน้อยเขาควรรู้สึกว่ายังมีคนคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ยคอยปกป้องเขาอยู่ครับแล้วพี่มุ้ยถ้าเกิดให้มองกลับมาอย่างเงี้ยตัวละครไหนที่รู้สึกว่าใกล้เรามากสุดใกล้เรามากสุดเหรอเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะมันถูกเซปเปอร์เรตออกไปในหลายตัวละครอ่ะในมุมไหนตัวไหนในมุมไหนบ้างแบบว่าใกล้สุดๆจริงๆอ่ะเหมือนจะเป็นผิงๆคือตัวเนี้ยแบบมุมเหวี่ยงมุมความเฟียสของนางเนี่ยเหรอก็ไม่รู้คือเรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกเราเข้าใจผิงๆมากๆอะไรเงี้ยว่าแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบบางทีก็ทำอะไรแบบพงผางนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนบทแล้วผิงอ่ะได้อะล็อกอ่ะเวลาตัวละครมันพูดออกมาพออ่านแล้วมันบางทีมันจะมีหน้าพี่มุ้ยหรอกแต่จริงๆเรารู้สึกว่าแบบมันหลายๆตัวเราดึงตัวเองมาใช้บ้างแต่กิ่งก้านสาขาของตัวเองอะไปไว้ในแต่ละตัวละครเพื่อที่เราจะเข้าใจในทุกตัวละครอะไรเงี้ยค่ะต่อไปถามฟลุ๊กนะครับครับงานนี้เป็นงานแรกที่ได้แสดงซีรีส์ใช่ครับโอ้โหกองวันแรกของคุณเป็นยังไงกองวันแรกเป็นยังไงผมคิดตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วจริงว่ะหนักใจเลยครับเหมือนเราแบกก้อนหินแล้วเรารู้สึกคือด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่แล้วนี่คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบมันจะได้ออนช่องแล้วจริงๆอันนี้ผมพูดเลยว่ามันจะได้ออนช่องแล้วมันเป็นตัวที่แบบมันคือตัวหลักๆของเรื่องด้วยอะไรเงี้ยเริ่มแรกผมเคยฟังโอมเฟิร์สแล้วก็พี่มวยคุยกันเรื่องว่าการเทคเข้าตัวละครการเทคออกผมก็รู้สึกว่าอะไรวะมันคืออะไรคืออะไรกันวะความคิดความต้องการตัวละครคืออะไรวะไม่เคยเข้าใจเลยครับตอนนั้นเวิร์กช็อปก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรก็แค่รู้สึกว่าก็คิดในแบบที่ฟุกคิดแล้วมั้งแล้วก็ท่องตามที่เราต้องการไปจบไปอะไรเงี้ยจนมาถึงการออกกองวันแรกเป็นซีนที่ต้องเล่นกับพิงแล้วบทพิงยาวแล้วบทเราสั้นพี่ขอโทษนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าง่ายชิลพิงสู้ๆนะพี่ท่องให้ได้นะจะได้กลับบ้านเร็วๆ10 เทค10 เทคทั้ง2ซีนเลยที่มันซีนอารมณ์มันเลยทำให้เราคิดทบทวนตัวเองว่ามันยากจังวะทำไมวะก็กูฟังแล้วอ่ะเราฟังแล้วอ่ะทำไมยิ่งไม่หากูไม่ฟังวะต้องฟังยังไงใช่ไหมมันฟังยังไงวะกูฟังอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมมีครั้งนึงคิดแบบว่ากูฟังอยู่อ่ะพี่มุ้ยผมฟังจริงนะพี่มุ้ยก็บอกว่ากูไม่ฟังอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่เข้าใจเลยว่าแบบทำไมหรืออาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นเราอาจจะประมาทกับบทเราคงเห็นว่าบทมันสั้นลายมันน้อยไม่ได้มีอะไรหรอกก็แค่พูดจบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเป็นปัญหาในช่วงแรกในการถ่ายทำคือเราอะจำแค่ในหัวว่าคิวจะไปกูย่างอะไรแค่เนี้ยมันเลยน้อยเป็นปัญหาถ่ายเป็นแบบไม่เป็นธรรมชาติเลยไม่เป็นพี่เวเลยเป็นฟุกที่เก่งอยู่ตรงนั้นแหละครับเหมือนรอจังหวะรอตามให้ทันใช่ปุ๊บเฟิร์สฟุกมันจะแบบว่าเหมือนช่วงที่ถ่ายแรกๆอะฟุกจะแบบจบไลน์นี้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไลน์เราจะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเราต้องวิ่งเข้าชาร์จว่าแบบฟุกมันไม่ใช่ไงอันนี้เรียกว่าไม่ฟังฟุกอันนี้เรียกว่าไม่ฟังคือคุณฟังแค่ไลน์สุดท้ายมันไม่ได้คุณต้องฟังทั้งไดอะล็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องฟังแล้วคุณต้องเข้าใจเขาแล้วสิ่งที่คุณพูดมันมาจากสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละแล้วก็แบบส่งออกไปอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเหมือนเราก็บอกฟุกว่าในระหว่างที่ผิงพูดอะเราไม่รู้สึกหรอว่าเขาพูดอะไรเราต่อต้านไหมในสิ่งที่เขาพูดหรือเราอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นฟังครับแต่ก็รู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอะคือก็แค่ฟังเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครเราเลยรู้สึกว่าคำบางคำของพิงเนี่ยไม่ได้อิมแพคต่อความรู้สึกเวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเวครับเราเป็นฟุกก็แล้วไงต่อวะอะไรเงี้ยเราไม่ได้เชื่อเลยใช่ไหมใช่หลังจากนั้นได้ยินใช่หลังจากนั้นมันก็เลยทำให้เราเครียดกับตัวเองแล้วพี่มือก็โทรมาเลยฟุกเดี๋ยวต้องขอคิวอะไรหน่อยแล้วก็มานัดตัวต่อตัวหลังจากที่พี่มวยบอกมาฟุกเอาบทบางตรงโต๊ะปึ้งมาฟุกไม่เข้าใจไหนถามพี่ตั้งแต่แรกผมก็ไล่ซัดเลยพี่มวยความต้องการตัวละครนู่นนี่อะไรยังไงแล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วถ้าเรายิ่งเป็นอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้แบบความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกที่อยากให้เวเป็นตัวละครที่ดีอ่ะมันจะเด่นกลายเป็นแบบต้นไม้หินหรือว่าแข็งไปเลยอย่างเงี้ยคือผมจำได้เลยว่าถ่ายวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมอ่านแม่งทุกวันผมอ่านแบบทุกวันแล้วผมอ่านทุกบทจริงๆอ่ะช่างแม่งเพราะผมรู้สึกว่าแบบผมต้องทำกันบ้านให้หนักขึ้นอ่ะผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครหรือว่าต่อให้ใครจะไม่ได้คิดก็ตามว่าผมเป็นตัวถ่วงแต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนมาพูดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผมเป็นนักแสดงใหม่แบบ
ไม่เป็นไรแบบอย่าไปว่าฟุกอะไรผมรู้สึกไม่เอาผมรู้สึกว่าผมอยากมีความแบบโปรเฟชชั่นอลในเรื่องของนักแสดงใหม่เพียงพอมากกว่ามันก็ดีนะเวลาพอเราทำกันบ้านมาเยอะขึ้นแล้วพอได้มาฟังว่าพี่มือก็ฟุกวันนี้โอเคนะเราก็แฮปปี้นะสำหรับผมแฮปปี้มากๆเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละครับแล้วพอยิ่งเล่นไปมันก็ยิ่งแบบพอเรายิ่งมีความเข้าใจมากขึ้นเรายิ่งมีความถนัดมากขึ้นก็เลยทำให้แบบมันเลยกลายเป็นเวในแบบเนี้ยครับที่ผมแบบตั้งไว้ต้องขอบคุณพี่มุ้ยขอบคุณพวกเฟิร์สโอปอย่างนี้ด้วยนะครับที่ให้คำแนะนำสำหรับผมผมว่ามันเวิร์กจริงๆนะครับงั้นต่อที่เฟิร์สเลย ครับ เรื่องการเล่นสลับกันระหว่างการเป็นพี่คิมกับการเป็นป่าน ความยากของมันเป็นยังไง หมายถึงว่า ๆ เวลาเล่นเนี่ยเวลาถ่ายคิวนึงอ่ะมันต้องเล่นสลับกันเป็นทั้งพี่คิมเดี๋ยวกลับไปอีกซีนนึงเป็นป่านอีกแล้วอะไรเงี้ย เทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพอดแคสต์ครั้งที่แล้วอย่างเงี้ยพี่มุ้ยก็ได้พูดไปแล้วว่าเฮ้ยหลักการเวิร์กช็อปเราต้องยังไงเราต้องแบบเป็นป่านให้ได้ยังไงเราต้องรู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมพี่คิมต้องทำงานร่วมกันเป็นงานคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ถามถึงแบบว่าเฮ้ยแล้วโมเมนต์ตอนอยู่หน้ากล้องเฟิร์สว่ามันการสลับได้ยังมันเป็นผลลัพธ์ของการทำการบ้านนะครับคือพอเราทำการบ้านเราจับความรู้สึกได้ว่าตัวละครป่านมันจะมีโมเมนต์ประมาณนี้แล้วมีตรงไหนที่สอดคล้องกับตัวเราจริงๆเราก็จะจำมันไว้จำความรู้สึกเหล่านั้นไว้แล้วเราก็จะลิงก์ไว้แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นความรู้สึกของคิมจริงๆที่มีสอดคล้องกับตัวเราก็จะพยายามแบบจำความรู้สึกนั้นไว้แล้วเวลาเข้าซีนที่ต้องเป็นตัวละครไหนเราก็จะพยายามดึงความรู้สึกส่วนนั้นมาใช้มันก็เลยเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ว่าแบบซีนนี้ในซีนเดียวกันเราอาจจะต้องเล่น2ตัวแต่ว่าวิธีการสลับมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราจะดึงความรู้สึกที่เป็นป่านมาใช้แต่ป่านจะแอดวานซ์กว่าคิมตรงเรื่องของการแสดงออกเพราะว่าป่านเป็นตัวละครผู้หญิงเวลาผมเล่นเป็นป่านมันจะมีความแบบผมจะกดตัวเองประมาณนึงในที่กดตัวเองหมายถึงว่าจะทำให้ตัวเองดูเล็กลงเพราะว่าตัวละครป่านเป็นตัวละครผู้หญิงซึ่งภาพลักษณ์เขาไม่ได้แบบดูผงผางเป็นผู้ชายเหมือนกับคิมผมก็จะเล่นไปแล้วก็บีบตัวเองให้รู้สึกตัวเล็กลงในใจแล้วก็การแสดงออกประมาณนั้นครับจริงๆแบบว่าสำหรับเฟิร์สอะเวลาเล่นเป็นคิมกับเล่นเป็นป่านอะเล่นเป็นคิมอะยากกว่านะสำหรับเฟิร์สอันนั้นเป็นเพราะว่าแรกๆเฟิร์สเป็นคิมมากๆครับ แต่ว่าการถ่ายทำสัก 80% เราจะต้องเล่นเป็นป่านแล้วซึ่งการเล่นเป็นป่านถ่ายมาก่อนยิ่งถ่ายแล้วยิ่งซึมซับพอเรายิ่งซึมซับเนี่ยกลายเป็นว่ามันฝังเป็นในตัวเราแล้วกลายเป็นการแสดงออกของเราความคิดของเรามันออกจะไปทางป่านมากกว่าเป็นเบสไปที่ป่านแล้วใช่แล้วพอแบบพอเฟิร์สต้องวิ่งกลับมาเป็นคิมอย่างเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะเฟิร์สจะลวนมากเฟิร์สจะลวนมากมันมีซีนที่ EP แรกค่ะตอนที่เขาโดนไล่ออกอ่ะพี่เวย์โดนไล่ออกอ่ะแล้วพี่เวย์ก็จะเดินเอาลูกบาสไปให้พี่คิมซีนนั้นน่ะพี่คิมอ่ะไม่มีบทพูดเลยนะแต่ต้องรีแอคกับการที่แบบเห็นว่าเพื่อนโดนไล่ออกแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่คิมแบบคิดอะไรในใจอะไรเงี้ยซีนนั้นรู้สึกเหมือนแบบเราถ่ายกันเป็นป่านมาก่อนนานมากแล้วอ่ะจนแบบเฟิร์สกำลังแบบสนุกสนานกับการเป็นป่านอ่ะแล้วเฟิร์สมาเจอซีนเนี่ยที่แบบต้องเป็นคิมอ่ะแล้วก็แบบเป็นคิมที่แบบเฮ้ยมองเวที่แบบโดนไล่ออกอ่ะ7 เทคได้มั้งแค่มองอ่ะมันซึมซับไปแล้วมันกลายเป็นว่าเราไปจำความรู้สึกฝั่งที่เป็นป่านซะมากไปแล้วครับใช่แล้วก็เหมือนเทคแรกๆเราก็จะแบบพี่ไม่เห็นคิมเลยอ่ะพี่ไม่เห็นคิมเลยพี่จะเห็นแต่ป่านอยู่เสมออะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องแบบคอยดึงความเป็นคิมออกมาให้อะไรเงี้ยว่าแบบเฟิร์สตัวเล็กไปแล้วนะอะไรเงี้ยเฟิร์สตัวใหญ่ขึ้นนะอะไรเงี้ยเล่นซีรีส์เรื่องนี้จบก็คือเฟิร์สตัวเล็กไปประมาณ1 เดือนครึ่งครับ ช่วงนี้เริ่มกลับมาเป็นผู้ชายขึ้นแล้วครับแต่มันมีจุดน่าสนใจอยู่นะหมายถึงว่าอย่างที่เฟิร์สเล่ามาอย่างถ้าเกิดสังเกตดีๆคือมันใช้สมองคิดไม่ได้เลยนะว่าจะสวิตช์เป็นป่านหรือเป็นคิมยังไงมันต้องใช้ร่างกายมันต้องใช้ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นความเคยชินของร่างกายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยโหมันไม่ใช่ว่าปากพูดว่าเฮ้ยกูต้องเป็นคิมนะปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนได้ไม่ใช่เปลี่ยนแบบเปิดปิดสวิตช์ได้นะมันต้องใช้เวลาในการสลายอันนั้นอาจจะเป็นคนที่มืออาชีพแล้วแต่สำหรับเฟิร์สใช้ร่างกายในการแบบจดจำครับมันก็เลยจะเป็นประมาณนั้นไปก่อนแต่พอผ่านจุดนั้นอะจุดที่แบบเฟิร์สโดนไป7 เทคเฟิร์สสวิตช์ง่ายขึ้นนะเพราะว่าร่างกายเรามันจดจำไปแล้วว่าใช่มันจะจดจำแล้วว่าพอเราเทิร์นจากป่านเป็นคิมเทิร์นแบบนี้มันก็จะเริ่มเทิร์นได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยพูดถึงประสบการณ์กองกันอีกเรื่องนึงบ้างครับเหมือนมีเรื่องเล่าว่าเคยมีโมเมนต์ที่พี่มุ้ยหูดับในกองแต่ต้องให้โปรดิวกำกับแทนมันมีซีนนึงที่เป็นซีนที่แบบโอมาแท็กมือกับเราแล้วโอกำกับแทนแล้วก็คือจริงๆเหตุการณ์วันนั้นคือเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็พบว่าหูซ้ายเราไม่ได้ยิน
เงียบไปเลยอะพี่ เงียบไปเลย วิ้ง ไปเงียบไปเลยอะไรเงี้ยคือ อันนี้ขึ้นคำเตือนเลยนะว่าสำหรับน้องๆคนไหนอยากโตเป็นผู้กำกับก็ดูไว้ ดูไว้ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติ อาจจะวิ่งสองข้างเลย คือผู้กำกับป่วยผู้กำกับตายก็ต้องออกกองยังไงก็ต้องออกกองงานต้องไปต่อ มันต้องไปต่อกันต้องไปต่อ โอ้โห ระหว่างขับรถไปกองก็คิดตลอดทางว่าทำยังไงดีถ้าแบบ ถ้าไม่ไปหาหมอเนี่ย จะแย่แน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่เคยหูดับมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดทิ้งไว้อะมันจะไม่ดีดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทิ้งไว้ไม่ได้ แล้วก็เครียดมากทำยังไงดีแต่กองก็ต้องออกทุกคนก็ต้องมาแล้วอะไรเงี้ยพอขับไปถึงโลปุ๊บเฮ้ยวันนี้เราถ่ายโรงพยาบาล มาเป็นซิทคอมเลยเนี่ย เฮ้ยวันนี้เราถ่ายโรงพยาบาลว่ะแปลว่าเราจะแวะลงมาหาหมอได้ ดังนั้นเราก็เลยแบบพอจอดรถสปูก็ขึ้นไปหา PM ก็เลยเล่าให้กิฟต์ดังฟังว่าเนี่ยพี่ว่าพี่ต้องไปหาหมอนะมันเร่งด่วนเหมือนกันอะไรเงี้ยกิฟต์ดังก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจัดการให้คำว่าจัดการของกิฟต์ดังก็คือโทรหาโอ ตอนนั้นนะเอาจริงๆเลยนะสิ่งแรกที่คิดคือ ต้องเล่าย้อนไปก่อนว่า สมัยตอนผมกำกับมาลีเคยเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ถ่ายป่วยเสร็จปุ๊บ PM พี่เมย์โทรเรียกพี่แจนมากำกับ เหมือนใช้เวรใช้กรรม ใช้เวรคือตอนนั้นรู้สึกเลยว่า มันมาถึงแล้ว แต่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดในใจคือกำกับซีนไหนนะ ซีนที่โอต้องไปทำคือซีน ลำลาโซดา ที่ป่านไปบอกลาโซดา ยากไหม ว่าตัวเองจะตายแล้ว ใช่ ที่โซ ที่โซดาก่อน ไม่ห้ไป ใช่ ไหม ใช่ โอ้ เท่านั้นแหละ อืม แต่ว่าสุดท้ายมันพี่มุ้ยด้วยความที่มันอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้วพี่มุ้ยลงไปหาหมอแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็แบบณวินาทีสำคัญที่มันแบบมันจะต้องร้องไห้ล่ำลาตอนนั้นจริงๆพี่มุ้ยก็กลับมาแล้วแต่ว่าโมเมนต์ตอนประมาณ 4-5 คัทอะช่วงนั่งก่อนที่จะลุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอันนี้จริงมันไม่นานก็แค่แบบมาช่วยกู้สถานการณ์นิดเดียวอะไรเงี้ยก็ถือว่าชดใช้กรรมแบบไม่เจ็บมาก ยกประโยคที่ชอบในเรื่องขึ้นมา1ประโยคครับ ฟุกก่อนได้ไหมครับ ได้ แต่ฉันรู้ของเฟิร์สนะ เพื่อพยายามเป็นอยู่ครับเพื่อพยายามกลั่นกรองกับตัวเองให้มากที่สุด ให้เวลาคิดก่อน ได้ครับ คือผมชอบประโยคที่ผมได้พูด ตอนที่มางานศพคิม วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อะไรเงี้ยอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เหมือนมันพยายามจะสื่อว่าแบบในแต่ละวันอย่างเงี้ย เราควรทำมันให้ดีที่สุด เราไม่ควรรอว่าไว้พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ ไว้พรุ่งนี้ค่อยบอกความรู้สึกกันก็ได้ ผมแค่รู้สึกว่า ถ้าเรารู้สึกอะไร แล้วมันคือสิ่งที่ดีอ่ะก็แค่บอกไป ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกแย่อย่างเงี้ยประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมรู้สึกว่าอ่านแล้วร้องไห้เลยตอนนั้น ผมจำได้ว่าเสียงผมสั่นเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ชอบคิดว่าเฮ้ยค่อยทำวันอื่นก็ได้ โดยที่ไม่เคยมองว่า เราควรทำวันนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ นี่มันเหมือน just do it เลยนะทำเลย ครับผม ไนกี้เข้าไหมเนี่ย ครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่เข้ามาในวันนี้ด้วย ของเฟิร์สอะหลังจากที่เฟิร์สนั่งคิดมานานนะครับ ครับ ไม่นานหรอกตะกี้ ครับ กลายเป็นว่าประโยคที่เฟิร์สชอบที่สุดที่พูดออกมาในฐานะตัวละครคือ กูรักมึงมากนะเว มันกลายเป็นคำนี้ไปเลย มันจริง ๆ มันมีคำอื่นที่พูดออกมาในฐานะคิมอีกมากมายเลยที่ยกตัวอย่างเช่นแบบเป็นประโยคที่น่าสนใจแบบว่า ความรักมันไม่ใช่การอยู่ด้วยกันแต่มันคือการอยู่ในใจของกันและกัน อะไรแบบนี้มันก็น่าสนใจ แต่ว่าคำที่มันดันเอฟเฟกตีฟกับใจเรามากที่สุดคือคำที่บอกว่ากูรักมึงมากนะเว อาจจะเป็นเพราะว่าบริบทการเล่าเรื่องทั้งหมดอ่ะมันเล่าเรื่องออกมาผ่านตัวละครป่าน ซึ่งมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของคิมจริง ๆ เลย ดังนั้นการที่คิมได้พูดประโยคว่ากูรักมึงมากๆนะเวมันจึงมีความหมายกับเฟิร์สที่เล่นเป็นคิมมากๆครับเพราะว่าเหมือนว่าเราเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจมาตลอด12ตอนหรือมากกว่า12ตอนก็คือแบ็คกราวด์ของตัวละครเราเก็บมันมาตลอดเราคอยอยู่ข้างๆเขาเราคอยช่วยเหลือเขามาตลอดโดยที่เราก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าเรารักเขาจนวันหนึ่งที่เราไม่มีโอกาสได้บอกแล้วอ่ะกลายเป็นว่าเรากลับเสียดายแล้วเราอยากจะพูดคำนั้นมากที่สุดครับ คือจริงๆตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วเนาะ ครับ ตั้งแต่ตอนอ่านบทที่เรารีทรูกัน12ตอนเนี่ยครั้งแรกอะเฟิร์สก็เดินมาหาเราแล้วก็พูดกับเราเลยว่าเฟิร์สชอบซีนที่คิมกลับมาคุยกับเวมากๆแล้วอีกวันรุ่งขึ้นหรืออีก 2-3 วันต่อมาเนี่ยแหละประมาณเนี่ยแล้วเฟิร์สก็แบบกลับมาหาเราบอกว่าผมจำได้หรอกทุกได้หรอกในซีนนั้นได้แล้วนะเพราะว่าแบบผม
ผมชอบมันมากอะไรเงี้ย แสดงว่าซีนไหนที่เล่นไม่ค่อยได้ก็คือไม่ค่อยชอบซีนนั้น ไม่ใช่ เออแต่ มันกลายเราเล่นเป็นป่านในเป็น 80% ของเรื่องไงแล้วก็คือเราเล่นไปเราก็มีซีนที่ชอบมากๆ แต่ว่าในเทียบสัดส่วนกับคิมอ่ะคิมเป็น 20% ที่เหลือ ซึ่งแปลว่าการแสดงออกในความรู้สึกของคิมมันจะน้อยกว่ามาก อืม ๆ ดังนั้นทุกซีนที่พี่คิมได้มีโอกาสออกมาพูดอ่ะมันจึงบีบหัวใจเรามันทำให้เราอยากจะพูดคำนั้นออกไป อืม อีกคำถามนึงครับที่น่าสนใจเหมือนกัน พี่ออฟเนี่ยโกรธอะไรพี่เวย์พี่คิมครับ อันนี้ต้องถามใครวะ ไม่รู้ถามใครตามละครทั้งเรื่องเลย ถามเราไม่ได้แล้วต่อยอย่างเดียว ไม่มีสตอรี่ไง เอ้ย ที่ตอนที่เราเวิร์กช็อปกันนะ อ๋อ เออ จำได้จำได้ ฟุกจำได้ฟุกเล่าหน่อย เฟิร์สจำไม่ได้เลย ใช่ แต่ตอนแรกที่เราคิดกันอ่ะ คือ มันอาจจะไม่ตรงกับที่พี่มุ้ยแบบตั้งไว้ขนาดนั้น แต่ที่ผมคิดก็คืออารมณ์ประมาณว่า เวย์อะโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้วมาเข้าโรงเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราช่วงนั้นเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยโดนต่อยแล้วให้คิมเข้าไปช่วย แล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเห็นพอดีเรารู้สึกว่าเฮ้ย3 รุม 1อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแฟร์หรือเปล่าวะเราเลยเข้าไปช่วยมัน ที่ผมคิดนะที่ผมจดไว้ ใช่ครับอันนี้แหละครับ อันนี้จริงๆ คือพอมันเรารู้สึกว่าเราเลยเข้าไปช่วยมัน ช่วยต่อยเสร็จแล้ว เราก็แค่กลับ กลายเป็น3-2แล้วเราก็2คนก็สู้ชนะครับ ใช่แล้วหลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่ามึงไม่ต้องมาเป็นนี้บุญคุณกูแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไม่ได้อยากช่วยมึงแต่ว่า ความเป็นเวก็แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์หรือเปล่าวะกับการต่อยกันอย่างเงี้ย3 รุม 1มันไม่ควรเป็นอย่างนั้น หลังจากวันที่ออฟพ่ายแพ้ไปออฟก็เลยแค้นพวกเรา2คนครับ ฝังใจมาตลอด เราก็ ใช่ หลังจากนั้น น้อยกว่าชนะ ใช่แล้วหลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบอะไรวะที่ผมคิด คือมันเป็นอารมณ์แบบว่าเวก็เลยมีเรื่องกับพวกออฟแล้วคิมก็เลยเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบแล้วคิมก็บอกมาว่านี่ที่เคยให้ไว้เงี้ยมันจบแล้วนะมันหายกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อะไรอย่างงั้นที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแต่อาจจะไม่ได้ตรงก็ได้กับที่พี่มุ้ยคิด ตัวหัวไหมพี่มุ้ยต้องพูดต่อนะ พี่มุ้ยต่อ คือจริงๆมันสลับนิดเดียวเองเว้ย อืม มันคือจริงๆแล้วพี่เวย์อ่ะเป็นนักเลงจากโรงเรียนเก่าเนี่ยหรอปะแล้วก็แบบเข้ามาโรงเรียนเนี่ยซึ่งพี่ออฟแม่งคุมอยู่แล้วอ่ะ เอาคุ้ม พี่ออฟมันคุมโรงเรียนนี้อยู่แล้วมันก็แบบมีความรู้สึกว่ามันต้องเอามึงลงให้ได้อะ อืม แล้วก็แบบเหมือนมันจะมีเรื่องกับพี่เวย์บ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวพี่คิมอ่ะ เข้ามาช่วย มันก็จะเข้ามาช่วย อ่า แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบไม่ได้บอนดิ้งกันทันทีหรอกไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกอะไรกันทันทีหรอกอะไรเงี้ย ช่วย จนพวกหมันไส้กันไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยจนกระทั่งไปเจอเหตุการณ์ อืม มอเตอร์ไซค์ในวัน อ๋อ นั้น ใช่เป็นการเวิร์กช็อปที่เรามอไซค์กับครู ใช่ เชลใช่ไหม ใช่ จำได้ คือฟุกอะเลือกที่จะเชื่อว่าตัวเองอะเข้ามาช่วยเพราะว่าฟุกอยากเป็นฮีโร่ครับเฟิร์นก็เลยไม่ได้ขัดตรงณจุดนั้นเฟิร์นก็เลยปล่อยให้ฟุกคิดและเชื่อไปแบบนั้น เพราะว่ามันก็เชื่อได้เหมือนกันครับ ใช่ สุดท้ายเราก็เจอกันเหมือนกัน ใช่ ทีมกับวี ครับอีกซีนหนึ่งนะครับพี่เวย์กับเขตแข่งกินหมูกระทะกัน แล้วถ้าพี่เวย์ชนะจะให้เขตทำอะไรครับ นี่ผมก็อยากรู้ รู้มาก อันนี้ผมอ่านผม จะให้เกียรติ อยากรู้ไม่เคยถามพี่มูเหมือนกันนะ คือจริงๆเราคิดว่าสิ่งที่เวย์จะพูดกับเขตอ่ะก็คืออยากจะให้เขตกับคิมอ่ะได้กลับมามีสายสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันอ่ะอาจจะพูดคือได้เราอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรมากขนาดแต่ว่าแต่เราคิดว่าเวย์อาจจะบอกว่าคิมมาเก็บเครื่องบินลำไว้นะลำที่คิดว่ามันไม่อยู่แล้วเขตเก็บได้แค่เครื่องคู่มืออะค่ะ อืม ตัวเขตเองไม่เคยเข้าห้องคิมหรอกไม่เคยรู้หรอกว่าแบบเขายังเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้หรือเขาทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ย สำหรับฟุกอ่ะไม่ได้คิดแบบพี่มุ้ยเลย ไม่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรคืออ ม เราแค่คิดว่ามันอยากกวนมันอยากกวนเราแหละมั้งมันก็คงเหงาไม่มีเพื่อน ก็คงคิดว่ามันอาจจะแบบเอาไม้กวาดแล้วก็ไปยืนเต้นบนโต๊ะหมูกระทะคือผมแค่รู้สึกว่าในความเป็นเวอ่ะ เวจะรู้สึกว่าเรื่องของพี่น้องอ่ะมึงควรจะเคลียร์ด้วยกันเองเว้ยเพราะการคุยด้วยกันของสองคนมันทำให้เราเข้าใจกันมากกว่า ไม่ว่าจะช้าจะเร็วอย่างเงี้ยถ้ามึงได้คุยกันอ่ะ เวจะรู้สึกว่าแบบ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่า ที่จะต้องให้กูเป็นตัวกลางในการทำให้มึงดีกัน ควรเคลียร์กันเองดีกว่า ควรเคลียร์กันเองดีกว่ามากกว่า คือไม่งั้น ถ้าเวรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ถูกกันอ่ะเวก็เคลียร์ตั้งแต่แรกแล้ว เราเลยรู้สึกว่าคำบางคำหรือว่า สิ่งบางสิ่งอ่ะ มันไม่ควรให้มีใครมาพูดแทนกัน ก็ควรให้คิมเป็นคนพูดเองมากกว่า เหมือนโปรดิวเซอร์ผมเลือกเวนี้มากกว่า ผมไม่เอาทางนี้ แต่จริงๆอ่ะมันคือมินนิ่งเดียวกันนะ ใช่ มันคือ meaning เดียวกันนะ ใช่ มันคือแบบแค่เราพูดว่า เนี่ย
คิมมันเก็บไว้นะแค่เนี้ยเองแล้วก็ ปล่อยให้น้องมันจัด ใช่ การ ปล่อยให้น้องจัดการ พี่คิมคิดยังไงกับคำพูดของป่านครับ ที่ป่านพูดเสร็จแล้วพี่คิมก็ยิ้มขึ้นมา อ่านพูดว่าอะไรเหรอครับ ว่าแล้วน้องถามเนี่ย คือจริงๆซีนนั้นนะคะ ก็เป็นซีนที่เหมือนพี่คิมอ่ะได้ถามป่านแหละว่าแบบ ลองดูไหม ทำ ล่ะ ไม ใช่ไหม อ๋อ ลองดูไหม ทำไมถึง จับพี่ไปคู่ ทำไม กับ ถึง พี่ จับ เว พี่เวทำไมถึงได้ชิปพี่กับพี่เวอะไรเงี้ยซึ่งป่านอะในฐานะชิปเปอร์ก็เป็นการพูดครั้งแรกของตัวสาววายเองนะคะว่ามุมมองเขาคืออะไร วิธีที่เขาคิดคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่พี่คิมเองก็ได้รู้ความรู้สึกของมุมมองชิปเปอร์เฟิร์สเองก็ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ใช่ไหม ครับ อืม ที่ถามว่ายิ้มทำไม เพราะว่าตอนนั้นเฟิร์สรู้สึกว่าในฐานะตัวละครในฐานะที่เป็นพี่คิมแล้วฟังป่านพูดเรารู้สึกว่าน่ารักมันมีความน่าเอ็นดูอยู่ประมาณหนึ่งเฟิร์สก็เลยยิ้มออกมาในซีนนั้น พี่คิมไม่ได้ชอบป่าไม่ได้อะไร ไม่ได้ พี่คิมไม่ได้ชอบป่านครับ จริงๆตั้งแต่ทำการบ้านตีความมาตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยคิมชอบเวมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้มีการเล่าเรื่องหรือคนอาจจะรู้แต่ว่าในทางการทำการบ้านของเฟิร์สอะเฟิร์สรู้สึกว่าคิมอะชอบเวมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว ดังนั้นตอนที่ป่านบอกว่าให้คิมกับเวคู่กันอะแล้วก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบแอบดีใจเหมือนกันประมาณนึงแล้วน้องก็น่ารักใช่แล้วก็เลยยิ้มออกมาประมาณนั้น คือคำที่คิมพูดกับป่านคำนั้นเอาจริงๆมันเป็นแก่นสำคัญมากๆที่มันเป็นของเรื่อง เพราะมันเอฟเฟกต์แบบมากกว่าที่ตัวคิมเองอะรู้อีกอะไรเงี้ยมันหลังจากซีนนั้นเป็นต้นมาคำนั้นมันจริงๆมันเป็นคำที่ผลักดันผลักป่านให้ป่านมีความรักของตัวเองในความหมายต่างๆหมายถึงว่าในมุมที่ป่านเข้าใจตอนแรกว่าฉันจะเป็นคู่ชิปให้มันเกิดขึ้นจริงจนลีดไปจนถึงนั่นแหละ EP สุดท้ายที่ได้เรียนรู้ว่าความรักจริงๆแล้วคืออะไรอ๋อในฐานะที่ป่านที่เป็นผู้หญิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมันดีมันเลยลึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าเกิดในฐานะนักแสดงที่ตีความเอาจริงๆแล้วมันคำเนี้ยที่พี่คิมพูดออกมามันไม่ได้คิดซับซ้อนใช่ก็แค่รู้สึกว่าทำไมน้องไม่ลองมีความรักเป็นของตัวเองดูบ้างเท่านั้นเลยครับแต่ในมุมของผู้กำกับในมุมของบทอะไรเงี้ยจริงคำนี้มันมีเลเยอร์ที่ลึกมากอะไรเงี้ยมีกระแสเข้ามาตอนจบมากๆเลยว่าซีนจูบเนี่ยตอนจบมันคือยังไงพี่หมูคือเราเข้าใจว่าคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันห่างไกลกับคำว่า incest ค่อนข้างมากคือตัวละครป่านติดอยู่ในร่างของคิมเขาต้องตามหา To Love Kiss ซึ่ง To Love Kiss เนี่ยมันเป็นของเคทดังนั้นน่ะเขาก็ต้องวิ่งมาหาเคทเพื่อที่จะแบบหา To Love Kiss ของเขาการจูบครั้งนี้มันไม่ใช่การจูบในลักษณะที่พี่น้องจูบกันมันคือเคทจูบกับป่านนะคะในมินนิ่งของซีนเนี่ยมันคือเคทจูบกับป่านดังนั้นในเวลาที่คนดูรู้สึกว่าอิ่มเอมใจกับซีนเนี่ยมันไม่ใช่การดีใจที่เห็นตัวละครผู้ชาย2 คนจูบกันหรอกมันคือความดีใจที่ในที่สุดเคทกับป่านก็เข้าใจกันสักทีและได้รักกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆปัญหาอันเนี้ยถามว่าเราเห็นตั้งแต่เห็นกระแสตั้งแต่วันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถามว่าแบบไหนๆก็ไหนๆเราถือโอกาสได้อัดพอดแคสต์นี้ตอบคำถามนี้ไปด้วยเลยละกันอะไรเงี้ยดีกว่าเงียบๆกันไว้เนาะแต่ว่าเห็นด้วยกับพี่มุ้ยคือทุกอย่างก็อย่างที่พี่มุ้ยว่ามาคือพอเราทำงานยังไงซะเราถูกดีไซน์ตั้งแต่บทอยู่แล้วว่าตัวละครมันจะเล่ายังไงแล้วมันก็ถูกถกเถียงไปแล้วล่ะมันล่อแหลมไหมหรืออะไรยังไงแต่ว่าอันนี้ในมุมของผมเองด้วยรู้สึกว่าการที่คนเห็นแค่คัดเดียวแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้แหละเราก็เข้าใจนะว่าแบบคนดูที่จะมีแบบมุมมองอย่างนั้นนะเพราะจริงๆแล้วตัวละครเคทก็จะเป็นตัวละครที่ตั้งแต่รู้ว่ามีป่านอยู่ในร่างพี่ชายตัวเองก็จะไม่เคยปฏิบัติตัวกับคิมในฐานะที่เป็นพี่ชายเลยไม่นอนห้องเดียวกันให้เกียรติกันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี mindset นี่ตลอดว่าเนี่ยไม่ใช่พี่ชายเขาแล้วนี่คือนางเอกนี่คือผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การได้เห็นแล้วก็ได้รับฟังแบบคำวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่ดีเสมอก็ขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์ต่างๆที่เข้ามาครับในตอนจบของชิปเปอร์จะมีซีนที่พี่คิมอยู่บนสวรรค์
แล้วก็มีเสียงพระเจ้าพูดกับพี่คิม อือหือ มีคนอยากรู้ว่าข้อเสนอที่พระเจ้าให้พี่คิมคืออะไรครับ ผมจินตนาการขึ้นเองครับ ยังไงครับ พระเจ้าได้ยื่นข้อเสนอให้กับคิม ได้ลงมาใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วก็ไปตามหารักแท้ให้รักกับเวครับ โดยมาเกิดเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกั เกิดเป็นหน้าพี่คิมเหมือนเดิมครับ พี่คิมเลยเหมือนเดิม ใช่ครับ แต่ว่าเวจะความจำเสื่อมครับ เดี๋ยวมันต้องเกิดอย่างนี้ก่อนคือซีนนี้ไม่มีนักแสดงคนไหน รู้ ว่าจะมี ว่าจะมี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เฟิร์สเล่ามาเมื่อกี้คือเกิดจากการที่เฟิร์สได้ดู ใช่ไหมแล้วเฟิร์สเดา ครับ ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ ไม่ครับคือจริงๆเฟิร์สพยายามหาทางออกให้เผื่อมีซีซั่น2หรือเผื่อมีภาค2เนี่ย อ๋อ มันอาจจะได้มีเราต่อไปไง ทางง่าย อันนี้ก็พูดกันตามตรงครับ แต่ว่าก็จะมีแฟนคลับที่มีบอกว่า ตอนนั้นเวย์จะไปอเมริกา แล้วคิมเป็นห่วงเวย์เพราะว่าโควิด แล้วจะแมสมาให้อะไรอย่างนี้ คิมได้ข้อเสนอจากพระเจ้าให้มาดูแลเว คือลงมาเพื่อเอาแมสไปให้ แล้วกลับขึ้นไป ใหม่ โอเคพี่มุ้ยเล่าสตอรี่ซีนนี้ให้ฟังหน่อย ออริจินนี่คืออะไรครับพี่ คือจริงๆนี้ซีนเนี้ยมันไม่ได้ถูกดีไซน์มาไว้แต่แรกเนาะ ใช่ แต่ว่าในระหว่างการตัดต่อ ครับ หรืออะไรหรือการทำงานของเราเนี่ย เราก็คิดว่าแบบเหมือน เราอยากมีซีนสุดท้ายที่เป็นปลายเปิดนิดนึงขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เลยเอาฟุตมาดู แล้วก็เลือกฟุตบนสวรรค์เนาะเราเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วพอทุกคนเกิดใหม่ในแบบของตัวเองแล้วเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้เล่าคิม เราก็เลยคิดว่าเรามาเล่าคิมดีกว่า ว่าเป็นยังไงต่อไปเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราตัดซีนนี้ออกมาเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็พูดว่ามันมีข้อเสนอแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ยังไม่ได้บอกว่าข้อเสนอเนี่ยคืออะไรแล้วก็เรารู้สึกว่าการจบด้วยการมีข้อเสนอมันทำให้มันแตกยอดต่อไปจากซีรีส์ได้อีกในหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าที่จะเป็นแบบว่ามีแฟนเทอรี่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแฟนๆสามารถไปเขียนฟิกต่อได้สามารถที่จะจินตนาการต่อไปได้ว่าสตอรี่ต่อไปของพี่คิมคืออะไรพี่คิมจะกลับมาไหมพี่คิมจะไปไหนหรือพี่คิมจะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยค่ะมันก็คือส่งคนดูไปสู่ความเป็นเดอะชิปเปอร์ที่แท้จริงอะไรเงี้ยค่ะใช่อันนี้สำคัญคือสมมติว่าคนดูคนไหนแบบอึดอัดคาใจช่วยตอบได้ไหมว่าข้อเสนอคืออะไรอันเนี้ยขออนุญาตตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันคือความสนุกของการได้ดูเรื่องนี้อะไร ไปเติมเอาเองเนาะ ใช่อยากให้คุณไปเติมเอาเองมันไม่มีถูกผิด แล้วก็เสียงพระเจ้าเสียงไวโอเวอร์ที่ภาคพระเจ้านี่ ก็เสียง ไฮไลท์เหมือนกัน คือเสียงน้องฟอร์ดเสียงน้องฟอร์ดคือตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าจะเป็นเสียงใครดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็นึกขึ้นมาได้ว่า MV ตัวนั้นอะ MV ตัวฉันเป็นของเธอทุกวันอะไรเงี้ยคือน้องฟอร์ดเป็นคนร้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดแล้วอะที่จะมาเป็นเสียงนี้อะไรเงี้ยเป็นเสียงของพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือฟอร์ดเป็นตัวละครลับในเรื่องนี้ก็คือฟอร์ดเป็นพระเจ้าที่คอยดูพวกเราผ่าน MV มาตลอดครับ สุดยอดไปเลยพี่เฟิร์ส ครับผม ครับ น่าจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดเลยครับ จะมีซีซั่น2ไหมครับชิปเปอร์ ผมอ่ะ เฮ้ยคุณไม่ควรพูดเลยดีกว่าเราควรหยุดให้สองคนนี้ไม่พูดแล้วเราตอบกันเองไปแล้ว คนพูดเยอะไปแล้วคุณเฟิร์ส เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะตอบอะไร โอเคครับ ทุกคนรู้โอเคครับ คนรู้แฟนคลับรู้ รู้โอ้ย จริงๆซีซั่น2อ่ะเราก็ไม่ได้จริงๆเราไม่ได้วางแผนเอาไว้ ใช่ ไม่ คือ ได้วางแผน ทำซีรีส์เรื่องหนึ่งอะฮะมันจะมีซีรีส์บางเรื่องที่เราถูกดีไซน์มาว่าเฮ้ยมันทำหลายซีซั่นได้เพราะว่าโครงสร้างของพล็อตมันทำหลายซีซั่นได้มันยาวได้อะไรอย่างเงี้ยชิปเปอร์เป็นบิ๊กไอเดียที่จริงๆแล้วเราคุยกันตั้งแต่เดย์แรกเลยว่าอันเนี้ยซีซั่นเดียวเพราะว่าพล็อตสลับร่างพล็อตอันเนี้ยมันเล่าหลายซีซั่นไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เกริ่นก่อนว่าช่วงแรกของการทำงานมันเป็นอย่างนี้นะถามว่าถ้าเกิดซีรีส์เรื่องอื่นบิ๊กไอเดียมันยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วอ่ะมันจะทำซีซั่น2ได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้แบบโห 0% ที่จะไม่ได้เกิดอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ใช่ ไม่กล้า ว่า ปิดประตู 100% นะว่าแบบมันจะไม่มี เลย อะไรอย่างเงี้ยครับมัน ก็มีโอกาส ใช่ อยู่
การทำงานซีรีส์อ่ะวงการซีรีส์อ่ะแบบพอมันเป็นปัจจัยเรื่องอนาคตอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะเรายากที่จะตอบจริงๆเรื่องนี้ หรือว่าเราทำซีรีส์แยกไหมครับเวคิม พิเศษอะนะ สปินออฟอะไรเงี้ย สปินอ ปินอ อ อ ฟ ฟออกมา5 ตอน อืม นี่ฟันขายอยู่นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ ผม ตัวด้วย รู้ นะค ผ รับ มไม่ฟังเลยผมหูดับเลยเมื่อกี้ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำถามหมดเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับ มีใครอยากทิ้งท้ายอะไรก่อนจะล่ำลาไปไหมครับ เราอ่ะทำงานอ่ะเราเห็นฟีดแบ็กคนดูอยู่แล้ว แล้ววันเนี้ยพอเราได้เห็นคำถามของคนดูอ่ะ แล้วเราได้มีโอกาสมั้งในการที่จะตอบมันเป็นแบบเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าคนดูแบบ จะพึงพอใจกับคำตอบพวกเราหรือเปล่านะ แต่ณวินาทีเนี้ยสนุกแล้วก็ดีใจที่ได้ตอบ แล้วก็สนุกจังเลยที่ได้เห็นคนดูคิดตาม แล้วตั้งคำถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านั่นแหละแบบทำซีรีส์มันโหเราใส่อะไรเราซ่อนอะไรไว้เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยการได้เห็นคนดูเห็นต่อให้เป็นคนเดียวก็ตามอะไรเงี้ยมันมีความสุขมากเลยนะครับพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก ก็จริงๆต้องขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ ที่เหมือนค่อยๆพาชิปเปอร์มาในจุดนี้ได้แล้วก็ชอบการวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับ The Shipper เนี่ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่างที่เราไม่คิดว่าคนดูจะเห็นนะเขาก็เห็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับสิ่งนั้นเลยค่ะหลายๆซิมโบลิกที่เราใส่เข้ามา โดยที่เราคิดว่าไม่รู้ว่าคนดูจะเห็นหรือเปล่าแต่เขาก็พบว่าเขาเห็นกันจะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ผมก็รู้พวกคุณก็แอบดู Twitter กันตลอด ใช่ครับตลอด ว่างๆก็เข้าไปส่อง ใช่ครับ เข้าไป คือผมเนี่ยเรียกได้ว่าดูทั้งสดแล้วก็ดูทั้งย้อนหลัง อืม ใน1 ตอนเนี่ยผมดูมากกว่า2 รอบ นั่นแหละฮะก็ดีใจ ขอบ มาก คุณทุกคนค่ะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราตั้งแต่ EP แรกๆจนถึง EP สุดท้าย คือผมว่าฟีดแบ็กอย่างเงี้ยทั้งทีมงานแล้วก็ในส่วนตัวที่เราเป็นนักแสดงก็ได้รับแหละครับ ก็รู้สึกว่าจะนำสิ่งต่างๆ พวกเนี้ยไปพัฒนาตัวเองมันดีขึ้น ก็ขอบคุณที่ร่วมกันพายเรือตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 2ขอบคุณที่อินไปกับตัวละครด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันปั่นแฮชแท็กช่วยกันดูอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่านี่คือแบบกำไรของพวกเราแหละที่เราได้มา ฟุกแย่งผมพูดไปหมดแล้วครับ จริงๆสิ่งที่ฟุกพูดตะเกียคือบทที่ผมเขียนไว้ ผมอ่านใจคุณได้ไง นี่ ถึงซีรีส์จะจบไปแล้วนะครับ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเรายังไม่จบครับ ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่อง The Shipper ที่นายกลายเป็นฉันด้วยนะครับ ถึงจะจบไปแล้วแต่ถ้าคิดถึงก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ บนไลน์ทีวีนะครับ และภาพดีคุยซีนตอนหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์อะไรต้องรอติดตามชมห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ คุยทุกซีน ขุดทุกเรื่องกับภาพดีคุยซีน